Oke, tuh nih pen Januari kasung hina buat lain mama jing sangang bukia but Indiana police pan Columbus motorball dia apa ding yung Columbus nindang ball hile Ohio udah bang sih ya bolungin tak pai mah tun bal tu ni Ohio ini ya thon tak Columbus apa pe nung tunไหนบ้างเสียนายทมมินาศนายกุกงาลีงากุกของทราฟฟิกแจมก็ได้ตุ่งหนึ่งโซโลเด้อเสียดายนี่เสียทันต่อโอเคตุงเพจยังตามินิซ้อมงานของไปหลายถึงว่าโคลัมบัสดาวทาวน์เรือตุงทางแอร์พอร์ตเกลมะไปหลายso not market ดีอะแรงสุดตังเลยนะโอเคเส้นไปเลย morning good motorballing pan เป็นขายดีฮะดังนะโอเคตุนปั่นตัวนี้นะมาสเตนกดนั่นเองใช่ไหมสเตน Nissan Phanfinder 2012 V6 4.0 ป่ะโอเคแล้วเสียฟัดเฟนดาหลายเด้งหมดเฟนดาและบัมมาแต่ลายตรงอันนี้ทักเซตหลายเด้งนี่นะแกเฮดไลน์พวกลายตรงป่าพวกลายที่หลังมาว่าลำบลำเขาลำบากไปพอดีนะเป็นเพลย์เป็นน้องไอ้แหละโอเคเป็นซ็อกเก็ตตั้งแต่เราเปิดได้ได้สุกวัดไปไว้จ้ะบัววุกอะไรหัวคลิปแต่แล้วก็พอคลิปชุมผมปานงามประมันอันหน่อยเขาว่าแต่งพดตะปันกินเฟนดาทั้งอะไรแล้วเถอะแค่ในจุงอ่ะอย่าปังอ่ะโอเค so far จังมันตาแต่งี้นะก็มันนัดขนมให้เป็นไตเพจอีเดียงอีแฮมกระเด้งตัวปันทักถอดเด้งนะลายมันเลยตักตั้งบอลเกลือที่นั่นพอดีso fog light cable here na a fuse band แต่ว่าอมกันแล้วบัด F10 นี่นะว่า F10 มอยตั้งเป็นตัวที่ช่วยนิสสัน Phanfinder SE V6 4.0 ลิตรนี่นะเป็นโอเคที่เป็นถึง F10 fuse 15M
so yeahนี่ต้องปันซอได้เจอตัวห้างอินเดียนะขันนะกัวจุกตั้งต่อใส่กี่ตัวคิดโอเคโอเคเดี๋ยวถั่วเก็บโฟกัสลงโอเคโอเคstart den la fog la ho ตัวละมาทักเป็นเนี่ยเนาะออกฟกไรกี่ถั่วหรอไหมอะไรหงอย่าหงตังไม่ตัวตัวอะไรนะตัวฟิวส์อะไรไม่น่าสนใจตรงนั้นโอเคเป็น personal แก่ตัวนี้ตังให้ไรวะมันตายเลยแต่เลยข่าวว่าครับเลยไปคิกจังอีดึงใหม่เลยใช่เป็นเราได้มั้งลินโฟนาวิจิพอลเลยรูดดีเป็นตัววินแท้แท้ได้เป็นไปเลยข่าวตัวว่าเคเบิลเตอร์ตกการตัวกับตัวแทนตัวละต้องมาเราเลยกี่ตัวมันจิ๊บเยอะเลยเคเบิลเตอร์ตัวไอ้ติงไอ้ร้านตรงเนี่ยเดี๋ยวดึงฮิดานเปลี่ยนนี่อาเกสุกนอนเลยฮิดานาเกสุกเลยนะฮิดานากักตัวเดียวโอเคมันพอดีนะแต่ขณะแต่น้ำมอยาเฟนดามไลตอนนั้นหอยตาสอบพอดีเส้นปีแล้วแหละตัวนั้นหอยอันนั้นก็เส้นดิ่งบริสามแล้วตั้งแต่เราเก็บออกมาเวลาอิสุกแรงเสด็จไอ้จ้ะโอเคเวลาจักต่อมาโอเคสีดานี่โคลัมบัสโอไฮโอมาเนี่ยนะขันตัวเดินไปที่กลางเพลนี่นะหมอตัวดังเหลียงมาดังขัดบำลายนี่นะบริเวณจังเดินไปเจอมาสีดาเดี๋ยวลงดำไม่แรงไปเป็นน้องไอ้สัก